ได้เวลาฟังธรรมการฟังธรรมนะฟังด้วยใจธรรมดาธรรมดารู้สึกตัวไปธรรมดาอย่าให้ใจมันเคร่งเครียดแล้วก็อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านแค่รู้สึกตัวถ้าใจเราฟุ้งซ่านหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ถ้าฟังเทศไม่ได้ยินให้ใจมันหนีไปในทางเคร่งเครียดเพ่งเอาไว้ตึงๆแน่นๆมันจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจตัวเองแล้วฟังไปด้วยใจปกตินี่แหละรู้ตัวสบายๆวันนี้เป็นหลวงพ่อเจอพวกเรารอบนี้เยอะมากนะบางคนก็อาจจะเคยเรียนมาบ้างบางคนมาใหม่มันเหมือนนักเรียนหลายชั้นมาเข้าห้องเรียนห้องเดียวกันแต่ไม่ต้องตกใจนะธรรมะนะเวลาที่ครูบาอาจารย์แสดงธรรมะจะแสดงออกมาจากใจมีสมาธิแสดงธรรมออกมาแล้วพวกเรามีสมาธิเราก็จะเข้าใจธรรมะแต่ความเข้าใจของแต่ละคนจะไม่เท่ากันอันนี้ก็แล้วแต่ละคนอินทรีย์แก่อ่อนไม่เท่ากันฟังธรรมะอันเดียวกันนะแต่ความเข้าใจจะแตกต่างกันอาศัยการฟังแล้วก็ไปสังเกตกายสังเกตใจของตัวเองบ่อยๆความรู้ความเข้าใจในธรรมะมันจะชัดเจนมากขึ้นหัวใจสำคัญนะไหนๆก็เจอกันครั้งแรกเนี่ยพอจะสรุปใจความสำคัญทั้งหมดนะของคำสอนในพระพุทธศาสนาอันนี้จะเป็นแบบเถรวาทคือแบบดั้งเดิมที่พระพุทธเจ้าสอนจะไม่ใช่แบบปรับให้เข้ากับแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมอันนั้นศาสนาพุทธก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างในจีนในทิเบตในญี่ปุ่นอะไรก็เป็นศาสนาพุทธแต่คนละแบบเป็นการปรับให้เข้ากับท้องถิ่นถ้าเราเรียนแก่นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้สิ่งที่เราจะได้มานะก็คือความพ้นทุกข์ศาสนาพุทธตอบโจทย์สำคัญเรื่องเดียวเท่านั้นเองคือทำยังไงเราจะไม่ทุกข์คนเราเกิดมาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์เพราะความตายทุกข์เพราะความพลัดพรากจากคนที่เรารักจากสิ่งที่เรารักทุกข์เพราะต้องเจอคนที่เราไม่ชอบเจอสิ่งที่เราไม่ชอบทุกข์เพราะใจมันมีความอยากขึ้นมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่อยากซึ่งในความเป็นจริงแล้วใจมันอยากตลอดเวลาทำยังไงมันก็ไม่ได้เต็มที่ตามที่อยากอย่างอยากมีเงินล้านหยวนพอมีแล้วมันก็อยากได้มากกว่านั้นอีกพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าตัณหาเหมือนมหาสมุทรนะเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนี่เราตั้งหลักให้ถูกเรียนศาสนาพุทธเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เพื่อให้โชคดีเพื่อให้ร่ำรวยนะเพื่อให้มีชื่อเสียงอะไรนะไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์
ใดๆทั้งสิ้นเลยแต่เราฝึกเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ทุกข์ความทุกข์เป็นปัญหาใหญ่ของมนุษยชาตินะรวมทั้งของสัตว์ทั้งหลายด้วยต่างคนต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์กันทั้งนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าก็หาทางว่าทำยังไงเราจะไม่ทุกข์นะท่านก็ออกไปฝึกตัวเองค้นคว้าหาวิธีที่จะอยู่กับโลกโดยที่ไม่มีความทุกข์ในที่สุดท่านก็ค้นพบธรรมะคืออริยสัจสี่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าท่านยังไม่ได้รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่นะไม่รู้ว่าท่านควรทำอะไรกับอริยสัจสี่ไม่รู้ว่าท่านได้ทำสำเร็จแล้วนะท่านจะไม่ประกาศตัวเป็นพระพุทธเจ้าเพราะเรื่องอริยสัจสี่เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องสำคัญถ้าเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เราจะไม่มีทางพ้นจากความทุกข์ได้เลยแต่ถ้าเรารู้จักอริยสัจสี่เราก็จะก้าวพ้นจากทะเลของความทุกข์ไปได้อริยสัจสี่นะเริ่มต้นด้วยเรื่องทุกข์ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่เข้มแข็งกล้าหาญเราอยากพ้นทุกข์แทนที่เราจะเรียนวิธีหนีทุกข์ท่านกลับให้เราหันไปเผชิญหน้ากับความทุกข์ไปเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ตรงนี้ที่จะแตกต่างกับคนอื่นๆศาสนาต่างๆคนต่างๆเขาก็ไม่อยากมีความทุกข์เขาก็อยากมีความสุขแต่เขาใช้วิธีหนีความจริงอย่างเราไปยอมไหว้เทวดาไหว้พระเจ้าอะไรนะหวังว่าเทวดาหวังว่าพระเจ้าจะช่วยเราให้พ้นทุกข์ไหว้ยังไงก็ไม่พ้นหรอกเพราะไม่มีใครช่วยใครได้ทุกคนก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมอันเดียวกันกระทั่งเทวดาก็ยังมีความทุกข์ก็หนียังไม่พ้นทีเดียวงั้นศาสนาพุทธเราไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์แต่สอนให้เราหันมาเผชิญหน้ามาเรียนรู้ทุกข์ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยนะการเรียนรู้ทุกข์นะมีชื่อเป็นทางการว่าวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เรียนอย่างอื่นหรอกแต่เรียนเรื่องทุกข์นั่นแหละอะไรที่มันเป็นทุกข์บ้างเราสังเกตตัวเองสิ่งที่มันเป็นทุกข์สำหรับเราก็ร่างกายเห็นไหมร่างกายมันก็เป็นทุกข์ดูแลรักษายังไงถึงจุดหนึ่งมันก็แก่ถึงจุดหนึ่งมันก็เจ็บถึงจุดหนึ่งมันก็ตายรักใคร่ห่วงแหนแค่ไหนปฏิบัติดูแลแค่ไหนสุดท้ายก็ไม่สามารถครอบครองเอาไว้ได้ตลอดไปสิ่งที่ทุกข์อีกอย่างนั้นก็ทุกข์ทางใจทุกข์ทางใจนั้นก็มีทุกข์จากการที่เราต้องไปเจอกับคนที่เราไม่รักเจอกับสิ่งที่เราไม่รักหรือเราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักอย่างสิ่งที่พวกเรารักกันทุกคนนะก็คือความสุขความสุขมันเราแสวงหานะดิ้นรนแทบเป็นแทบตายอยากมีความสุขเราก็คิดว่าถ้าเรามีอย่างนี้เราจะมีความสุขถ้าเราได้อย่างนี้เราจะมีความสุขถ้าเราไม่เจอสิ่งนี้เราจะมีความสุขเนี่ยสิ่งที่คนในโลกแสวงหานะคือความสุขคนในโลกไม่ได้แสวงหาทางพ้นทุกข์ศาสนาพุทธกลับข้างกับคนอื่นตรงนี้เองไม่ได้สอนให้เราเที่ยวแสวงหาความสุขนะเพราะอะไรเพราะความสุขที่มีอยู่ในโลกเนี่ยความสุขทางร่างกายความสุขในการที่หาอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจมาปรนนิบัติให้จิตใจมีความสุขความสุขอย่างนั้นยังไม่ยั่งยืนพระพุทธเจ้าสอนเรานะให้มาเรียนรู้กายมาเรียนรู้ใจของตัวเองไปร่างกายมันเป็นยังไงร่างกายมันไม่เที่ยงรู้สึกไหมร่างกายไม่เที่ยง
เดี๋ยวก็จะหายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็เคลื่อนไหวเดี๋ยวก็หยุดนิ่งเดี๋ยวกินอาหารเดี๋ยวก็ขับถ่ายนะเดี๋ยวก็เจ็บตรงโน้นเจ็บตรงนี้เนี่ยความจริงของร่างกายนะอยู่ไปเรื่อยๆก็แก่ก็เจ็บก็ตายท่านไม่ได้สอนให้เราหนีความจริงนะท่านสอนให้เราเรียนรู้ความจริงถ้าเรามีสติระลึกรู้ร่างกายบ่อยๆเราก็จะเห็นนะในร่างกายนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยความทุกข์มันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาในร่างกายนะเป็นของบังคับไม่ได้อย่างเราสั่งนะว่าอย่าแก่สั่งไม่ได้อย่าเจ็บสั่งไม่ได้อย่าตายสั่งไม่ได้ผมเราจะงอกยาวขึ้นมาเราบอกอย่างงอกนะทรงนี้ดีแล้วอะไรเนี่ยก็สั่งไม่ได้หรือเรามีผมอยู่นานไปผมร่วงไปหมดแล้วหัวล้านนะเราจะบอกว่าหัวอย่าล้านนะเนี่ยสั่งไม่ได้สั่งเล็บว่าอย่างงอกนะก็สั่งไม่ได้เนี่ยสังเกตดูในร่างกายเรานะไม่มีอะไรที่เราควบคุมมันได้เลยมันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลามันทนอยู่ในสภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้นั่งนานๆก็ไม่ได้มันปวดมันเมื่อยเดินนานๆก็ไม่ได้มันปวดมันเมื่อยกระทั่งนอนนานๆก็ไม่ได้ปวดอย่างคนไม่สบายนอนติดเตียงนะทุกข์ทรมานมากนะทั้งที่ไปนอนเตียงราคาแพงเตียงอย่างดีแต่ถ้าเรานอนแล้วเรากระดุกกระดิกไม่ได้นะแป๊บเดียวเราก็ทุกข์แล้วงั้นความจริงของร่างกายนะคือมันทุกข์มันหนีไม่ได้นี่ถ้าใจเราไม่ยอมรับเราอยากให้ร่างกายเรามีแต่ความสุขอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายความอยากของเราเนี่ยมันไม่มีทางสมหวังนะเพราะความจริงก็คือเราบังคับร่างกายไม่ได้อย่างที่ใจต้องการอย่างอากาศเย็นจัดๆนะเราบอกว่าอย่าหนาวอย่างเงี้ยเราสั่งไม่ได้อากาศร้อนจัดเราบอกว่าอย่าร้อนนะเหงื่ออย่าออกนะเราก็สั่งไม่ได้เนี่ยการที่เรามาคอยรู้สึกอยู่ในร่างกายบ่อยๆแล้วเราจะเห็นความจริงของร่างกายร่างกายนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงนะร่างกายที่ยืนก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถร่างกายเดินร่างกายนั่งร่างกายนอนมีแต่ความไม่เที่ยงร่างกายหายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงร่างกายเคลื่อนไหวก็ไม่เที่ยงร่างกายหยุดนิ่งก็ไม่เที่ยงเนี่ยเรามีสตินะรู้สึกร่างกายบ่อยๆถ้าเรามีสติรู้สึกร่างกายได้บ่อยๆเราก็จะเห็นความจริงของร่างกายความจริงของร่างกายคือมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้จริงพอเห็นอย่างนี้นะใจมันจะเริ่มรู้ความจริงแล้วว่าร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกร่างกายที่เราได้มาเนี่ยตอนแรกก็แข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยต่อไปมันก็ต้องแตกสลายจนได้บางคนยังไม่ทันแก่ก็แตกสลายไปแล้วหรือคนที่เรารักนะคนในครอบครัวเราอะไรเงี้ยกะจะอยู่กันนานๆก็ไม่นานบางคนก็ตายไปแล้วนี่คือความจริงของร่างกายนะมันเป็นเที่ยงมันเป็นทุกข์มันควบคุมบังคับไม่ได้จริงการที่เรามีสติรู้สึกร่างกายนะเราก็จะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายนี่พอเราเห็นความจริงของร่างกายมากๆนะเรารู้แล้วใจมันก็จะค่อยๆ คลายความยึดถือในร่างกายนี้ออกไปมันจะมีความรู้สึกนะถ้าเราภาวนาเรื่อยๆเราจะรู้สึกร่างกายนี้กับธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่ภายนอกนะมันเป็นอันเดียวกันร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนะแล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นงั้นใจมันจะค่อยๆ คลายความยึดถือในร่างกายออกไปเพราะมันรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกมันก็คลายความยึดถือพอมันไม่ยึดถือร่างกายแล้วคราวนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างร่างกายก็ยังแก่เหมือนที่คนอื่นเป็นแต่คนอื่นพอมันแก่นะมันกลุ้มใจ
แต่เราเคยเห็นความจริงแล้วร่างกายไม่ใช่ตัวเราเมื่อร่างกายมันแก่มันไม่ใช่เราแก่ร่างกายต่างหากที่แก่ไม่ใช่ตัวเราแก่นะเพราะร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยแล้วเรามีสติรู้สึกร่างกายบ่อยๆเราเห็นร่างกายไม่ใช่เราหรอกร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุนะมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาอย่างหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกกินอาหารแล้วก็ขับถ่ายนะดื่มน้ำเข้าไปเดี๋ยวก็ไปปัสสาวะเดี๋ยวก็เป็นเหงื่อออกไปร่างกายก็เป็นแค่วัตถุธาตุธาตุทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่ประจำโลกอยู่แล้วเรามาเกิดมาเนี่ยเราก็มาอาศัยธาตุซึ่งเป็นของโลกมันเป็นของโลกเราก็มาอาศัยอยู่คนที่ไม่เข้าใจความจริงก็คิดว่านี่คือตัวเรานี่คือตัวเราที่แท้เป็นตัวขี้ตู่นะไปตู่เอาของโลกมาเป็นของเราพอมันคิดว่าร่างกายเป็นของเราพอมันแก่มันเจ็บมันตายมันก็เป็นเราแก่เราเจ็บเราตายแต่ถ้าเรามีสติรู้สึกร่างกายอยู่เรื่อยๆร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกถึงจุดหนึ่งมันจะรู้ว่าร่างกายไม่ใช่เราเป็นเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะที่จิตมันมารู้เข้าเท่านั้นเองเห็นจิตมันเป็นคนเห็นนะเห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่งเห็นร่างกายแก่เห็นร่างกายเจ็บเห็นร่างกายตายนะพอฝึกมากๆนะจะรู้เลยร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นสมบัติของโลกเพราะฉะนั้นเวลาร่างกายแก่นะเราจะไม่รู้สึกว่าเราแก่นะร่างกายเจ็บเราไม่รู้สึกว่าเราเจ็บร่างกายตายเราไม่รู้สึกว่าเราตายเรารู้แค่ว่าธาตุมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปไอ้ธาตุที่ประกอบเป็นร่างกายเราเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมาเป็นร่างกายของคนอื่นมาก่อนเป็นร่างกายของสัตว์อื่นมาก่อนเราก็ยืมธาตุนี้มาเนี่ยพอดูไปเรื่อยๆนะก็จะเข้าใจความจริงของร่างกายร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นสมบัติของโลกเรายืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงวันหนึ่งเราก็ต้องคืนโลกเพราะฉะนั้นถ้ามันแก่ก็เป็นเรื่องธรรมดามันต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เราแก่ร่างกายเจ็บมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เราเจ็บร่างกายตายก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เราตายถ้าเราเห็นได้อย่างนี้นะต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายจิตใจเราจะไม่มีความทุกข์เห็นไหมนี่คือการตอบโจทย์ว่าทำไงเราจะไม่ทุกข์เราไม่ทุกข์ได้เพราะเราเรียนรู้ทุกข์เข้าไปอะไรเป็นทุกข์นะร่างกายเป็นทุกข์เราเรียนรู้ร่างกายเรื่อยๆรู้สึกไปเรื่อยรู้ตามที่มันเป็นไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราก็เห็นนะร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกร่างกายนี้เป็นก้อนทุกข์พอเห็นตามความเป็นจริงเราก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือจิตเราก็หลุดพ้นจากร่างกายคราวนี้ร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายนะจิตจะไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวเลยในส่วนหนึ่งนะคือส่วนของร่างกายอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของจิตใจอันนี้เป็นส่วนของนามธรรมนะถ้าเราสังเกตให้ดีจิตใจเรามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหัดสังเกตนะไม่ใช่เรื่องยากที่จะสังเกตใจเราเดี๋ยวก็สุขใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเราเดี๋ยวก็ดีนะเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหดหู่จิตใจนะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาให้เราตามรู้ตามเห็นการที่เราจะตามรู้ตามเห็นจิตใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลยเรื่องง่ายอย่างยิ่งเราแค่ใส่ใจแค่สนใจที่จะคอยรู้เท่านั้นเองถ้าเราไม่สนใจนะไม่ใส่ใจที่จะรู้ความรู้สึกของตัวเองนะเราก็รู้สึกแหมมันยากเหลือเกินยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะสมมติว่าเราเดินอยู่นะแล้วมีคนหนึ่งมาเบียดเรามันชนเราเซเลยนะแล้วเขาก็เดินไปไกลแล้วเราถูกชนใจเราโกรธเวลาใจเราโกรธสังเกตดูคนทั่วไปทำไงคนทั่วไปจะไปมองให้คนที่ทำให้โกรธใจเราวิ่งตามเขาไปแล้วโมโหอยากไปแก้แค้นนะถ้าเราเป็นนักปฏิบัติเราโดนเขาเดินชนนะใจเราโกรธเรารู้ว่าใจกำลังโกรธ
ไม่ใช่ไปรู้ว่าไอ้คนนั้นมันเดินไปตรงโน้นแล้วหรือเราไปเห็นดอกไม้สวยใจเราชอบคนทั่วไปเวลาเห็นของสวยของงามเห็นดอกไม้สวยๆเห็นอะไรนะใจมันวิ่งไปจดจ่ออยู่ที่ดอกไม้นั่นของเราต่างกับคนอื่นนิดเดียวเราเห็นดอกไม้สวยใจเราชอบเรารู้ว่าใจเราชอบมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้เพียงแต่คนทั่วไปละเลยที่จะรู้คนทั่วไปสนใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสคือของข้างนอกทั้งหมดเลยไม่สนใจจิตใจตัวเองเห็นรูปสวยๆเห็นผู้หญิงสวยๆก็มัวแต่เดินตามดูผู้หญิงสวยๆหรือเห็นผู้ชายหล่อนะก็เดินตามไปดูเขาอะไรเงี้ยไม่เห็นจิตใจตัวเองว่ากำลังชอบเขาอะไรเงี้ยนั่งอยู่นึกถึงคนที่เราเกลียดนะอยู่ๆมันก็นึกขึ้นมาเองไม่ได้เจตนาจะนึกพอนึกถึงคนที่เราเกลียดเนี่ยคนทั่วไปก็จะไปคิดนะไอ้นี่มันไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้ชั่วร้ายอย่างนั้นอย่างนี้นี่คนทั่วไปจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราจะเป็นนักปฏิบัตินะเราคิดถึงคนนี้ขึ้นมาแล้วใจเราเกลียดขึ้นมาใจเราโกรธขึ้นมาเรารู้ทันที่ใจของตัวเองใจมันโกรธก็รู้ใจมันเกลียดก็รู้นะเนี่ยความแตกต่างระหว่างนักปฏิบัติกับคนไม่ได้ปฏิบัติก็คือคนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะจะสนใจออกไปข้างนอกสนใจในสิ่งที่เห็นสนใจในสิ่งในเรื่องราวหรือในเสียงที่ได้ยินนะสนใจในกลิ่นนี่กลิ่นอะไรนะหอมดีกลิ่นอะไรนะเหม็นจังอะไรนะในขณะที่ได้กลิ่นหอมเนี่ยใจกำลังพอใจนะใจกำลังสงสัยว่ามันกลิ่นอะไรอยากรู้อะไรนะละเลยที่จะรู้ทันใจตัวเองว่ากำลังสงสัยกำลังอยากรู้หรือกำลังชอบนะก็เที่ยวไปดมใหญ่ว่ากลิ่นอะไรนะหอมดีอะไรเงี้ยได้กลิ่นเหม็นๆใช่ไหมใจเราไม่ชอบเราไม่เห็นว่าใจไม่ชอบเราก็จะไปเที่ยวดมเม็ดมีตัวอะไรมาตายอยู่แถวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยคนปกติกับคนปฏิบัตินะผิดกันนิดเดียวคนปกติมีตาก็มองเห็นมีหูก็ได้ยินเสียงมีจมูกก็ได้กลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีใจก็คิดนึกผู้ปฏิบัติก็เป็นแบบเดียวกันมีตาก็ดูมีหูก็ฟังนะมีจมูกก็ได้กลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็รู้สัมผัสมีใจก็คิดนึกเราไม่ได้ห้ามนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเหมือนคนธรรมดาทั้งหมดทั้งสิ้นเพียงแต่คนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยพอกระทบอารมณ์แล้วเนี่ยจิตมันจะกระโจนเข้าไปใส่อารมณ์ที่มันกระทบเห็นผู้หญิงสวยจิตมันก็วิ่งตามเข้าไปนะได้ยินเสียงเพลงเพราะใจก็เคลิ้มฝันมามีความสุขอะไรขึ้นมาเนี่ยนักปฏิบัติเห็นผู้หญิงสวยใจชอบรู้ว่าชอบฟังเพลงแล้วมีความสุขรู้ว่ามีความสุขเนี่ยมันย้อนกลับข้างกันแทนที่จะรู้ออกไปแต่สิ่งข้างนอกนะพอกระทบอารมณ์ภายนอกแล้วย้อนกลับเข้ามารู้ใจตัวเองเราจะเห็นว่าใจของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาที่เราเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สิ่งสัมผัสทางกายหรือมันคิดอะไรขึ้นมามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในจิตใจเป็นความสุขเกิดขึ้นบ้างเป็นความทุกข์เกิดขึ้นบ้างเฉยๆบ้างเป็นกุศลบ้างโลภโกรธหลงฟุ้งซ่านหดหู่บ้างเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันนักปฏิบัติทำยังไงนักปฏิบัติไม่ใช่พยายามที่กระทบอารมณ์แล้วไม่ให้มีความรู้สึกไม่ได้มาบังคับใจว่าจงเฉยๆห้ามมีความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วไอ้นั่นทำผิดละพระพุทธเจ้าให้รู้ทุกข์นะไม่ใช่ให้ไปบังคับมันไม่ให้ไปแทรกแซงมันให้รู้อย่างที่มันเป็นนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเรากระทบอารมณ์เหมือนที่คนอื่นกระทบเหมือนที่หมากระทบเหมือนที่แมวกระทบเหมือนที่นกมันกระทบนะกระทบเหมือนคนอื่นเหมือนสัตว์อื่นธรรมดานั่นเองแต่ความแปลกของนักปฏิบัติก็คือพอกระทบอารมณ์แล้วไม่หลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกนะไม่หลงไปอยู่ในโลกของความคิดความฝันภายในแต่รู้เท่าทันจิตใจตัวเองพอกระทบอารมณ์แล้วใจเราสุขเรารู้ใจเราทุกข์เรารู้ใจเราเป็นกุศลเรารู้ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงใจเราฟุ้งซ่านใจเราหดหู่เรารู้เท่าทันจิตใจตนเองไปเรื่อย
การที่เราคอยอ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นว่าความรู้สึกทุกชนิดเนี่ยมันมาแล้วมันก็หายไปเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่มีความรู้สึกชนิดใดเลยนะที่เกิดแล้วไม่ดับความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับกุศลเกิดแล้วก็ดับอกุศลโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของจิตจะสุขหรือทุกข์จะดีหรือชั่วล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้นเห็นตรงนี้แล้วมีประโยชน์อะไรเพราะคนในโลกมันไม่เคยเห็นตรงนี้มันก็อยากจะมีแต่ความสุขมันก็เกลียดชังความทุกข์วิธีที่หาความสุขก็คือวิ่งไปหารูปที่พอใจวิ่งไปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัสที่พอใจหรือไปคิดนึกปรุงแต่งเรื่องราวที่พอใจมันเป็นการหนีทุกข์หนีไปหาความสุขซึ่งมันไม่ยั่งยืนอะไรแต่ถ้าเราหัดดูจิตดูใจของตัวเองนะเราจะเห็นในจิตใจเนี้ยไม่เที่ยงจิตใจนี้มีภาระคือมีความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลานะจิตใจนี้เป็นของควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้อย่างตาเห็นรูปแล้วจิตเราจะสุขหรือทุกข์เราเลือกไม่ได้ตาเห็นรูปแล้วจิตจะเป็นกุศลหรืออกุศลเราเลือกไม่ได้นะจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดเนี่ยจะเกิดสุขหรือทุกข์เราเลือกไม่ได้จะเป็นกุศลหรืออกุศลเราก็เลือกไม่ได้เนี่ยพอรู้ไปเรื่อยๆนะเราก็จะเริ่มหายเมาคนในโลกมันเมาความสุขนะดิ้นวิ่งหาความสุขตลอดชีวิตเลยคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ถ้าได้อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะมีความสุขพอได้มาเป็นมานะมีมานะมันก็ไม่ได้สุขยั่งยืนอะไรอย่างเราชอบผู้หญิงสักคนนะเราอยากไปจีบเขาให้เขาเป็นแฟนเราอะไรเงี้ยเราไปจีบพอได้มานะมีความสุขอยู่ประเดี๋ยวเดียวนะความอยากอย่างอื่นมันก็เข้ามาแทนที่ก็อยากแต่งงานกับเขาพอแต่งไปนานๆอยากมีลูกนะพอมีลูกแล้วก็ภาระเยอะเลยเบื่อแล้วอยากเป็นโสดขึ้นมาอีกแล้วนะเนี่ยคนทั่วไปมันก็ดิ้นไปอย่างนั้นนะในขณะที่เราเห็นนะความสุขมันเหมือนภาพลวงตาความสุขที่เราแสวงหานะเป็นของไม่ยั่งยืนไม่ว่าสุขชนิดใดนะล้วนแต่ไม่ยั่งยืนทั้งนั้นกระทั่งสุขในฌานสมาบัติเข้าฌานได้นะกำหนดจิตลงไปสบายมีความสุขพอออกจากสมาธิมันก็ทุกข์เหมือนเดิมนะบางทีทุกข์ยิ่งกว่าเดิมอีกนะเพราะเวลาหลบเข้าฌานไปนะมันเหมือนเราเข้าห้องปลอดเชื้อจิตใจไม่กระทบอะไรที่ไม่ดีเลยแต่พอออกมาจากห้องปลอดเชื้อนะกระทบอารมณ์นิดเดียวนะโมโหโทโสเลยสังเกตให้ดีพวกที่ติดสมาธิติดทำใจให้นิ่งนะเวลากระทบอารมณ์นะมันจะโมโหร้ายกว่าคนปกตินะเพราะคล้ายๆอยู่ห้องปลอดเชื้อมานานพอออกมากระทบเชื้อโรคทีเดียวตายเลยเนี่ยเราหัดสังเกตใจของเราเองนะเราจะเห็นว่าความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความสุขก็สั่งให้เกิดไม่ได้นะเกิดแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ความทุกข์จะห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วสั่งให้หายเร็วๆก็ไม่ได้กุศลอกุศลก็เป็นอย่างเดียวกันนะล้วนแต่ไม่เที่ยงล้วนแต่ควบคุมบังคับไม่ได้พอเราเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่อยๆเนี่ยต่อไปปัญญามันจะเกิดมันจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาสู่ความรับรู้ของจิตนะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่ว่าสุขหรือทุกข์ไม่ว่าดีหรือชั่วเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเมื่อจิตมันเห็นตรงนี้แล้วนะมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางนะเวลามีความสุขเกิดขึ้นมันก็ไม่หลงระเริงเพราะมันรู้ว่าความสุขก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ดับเวลาความทุกข์เกิดขึ้นมันก็ไม่กลุ้มใจนะเพราะมันรู้ว่าความทุกข์นี้ก็อยู่ไม่นานนะเนี่ยมันจะสังเกตนะในที่สุดจิตมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางอย่างเวลาเราดูกายนะอย่างที่พูดมาช่วงแรกเราดูกายเรื่อยๆต่อไปจิตเราก็เข้าสู่ความเป็นกลางต่อร่างกายร่างกายจะแก่ใจเราก็เป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายร่างกายจะเจ็บใจเราก็เป็นกลางไม่ยินดียินร้ายร่างกายจะตายใจก็เป็นกลางไม่ยินดียินร้ายอันนั้นเราก็หมดความเดือดร้อนเพราะร่างกายนี่ในทางจิตใจเราคอยเห็นความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีและชั่วเกิดแล้วดับทั้งสิ้นนะ
ต่อไปใจก็เข้าสู่ความเป็นกลางความสุขเกิดขึ้นจิตก็ไม่หลงยินดีความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็ไม่ยินร้ายกุศลเกิดขึ้นจิตก็ไม่ได้ยินดีอกุศลโลภโกรธหลงเกิดขึ้นจิตก็ไม่เกลียดมันจิตที่เป็นกลางนั้นมันจะหมดความดิ้นรนนะมันจะหมดความดิ้นรนจิตที่มันไม่ดิ้นรนนะไม่หลงไปในโลกของความปรุงแต่งไม่หลงไปในความดิ้นรนนะมันจะเข้าถึงความสุขความสงบที่แท้จริงความสุขความสงบในโลกนะล้วนแต่อาศัยคนอื่นอาศัยสิ่งอื่นเราต้องอยู่กับคนนี้ถึงจะมีความสุขเราต้องไม่เจอคนนี้ถึงจะมีความสุขแต่ความสุขในทางธรรมนั้นจะเห็นนะโลกนี้ไม่มีอะไรนะมีแต่ของที่เกิดแล้วก็ดับไปหมดทั้งสิ้นนะจะดีหรือจะเลวจะสุขหรือจะทุกข์เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นใจมันเป็นกลางพอใจเป็นกลางใจก็ไม่ดิ้นรนใจไม่ดิ้นรนใจก็ไม่เดือดร้อนนะทุกวันนี้ที่จิตใจของเรามีความทุกข์นะเพราะจิตใจเรามีความดิ้นรนนะตรงที่ใจเราดิ้นรนนี่จิตมันทำกรรมนะมันดิ้นรนมันปรุงแต่งปรุงดีปรุงชั่วนะจะปรุงดีก็ทุกข์แบบคนดีจะปรุงชั่วก็ทุกข์อย่างคนชั่วนะทำไมมันปรุงเพราะมันอยากนะมันมีความอยากนะอย่างเราอยากให้ร่างกายแข็งแรงอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรเงี้ยมันก็ปรุงทำยังไงจะไม่แก่ทำไงจะไม่เจ็บทำไงจะไม่ตายใจก็ดิ้นไปเรื่อยๆนะไม่ปรุงมันปรุงแต่งไปเรื่อยๆมันเหมือนสมัยโบราณนะฮ่องเต้ของจีนหลายคนนะอยากไม่ตายอย่างจีนซีฮ่องเต้รวมประเทศจีนสำเร็จนะทำให้ประเทศจีนเป็นปึกแผ่นได้แล้วจีนซีฮ่องเต้อยากไม่ตายเพราะว่าตัวเองมีอำนาจมากแล้วไม่อยากสูญเสียก็ดิ้นรนก็ไปเชื่อนักพรตเชื่อพวกเจ้าลัทธิต่างๆทำยังไงจะไม่ตายเนี่ยถ้าเจอพระพุทธเจ้านะท่านจะสอนว่ายังไงก็ตายแต่ว่าก่อนตายนะทำสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นะให้บ้านเมืองนะให้ผู้อื่นให้สังคมอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าก็จะสอนไปแนวนั้นนะแต่นี้ไม่ได้เรียนธรรมะนะน่าสงสารจีนซีฮ่องเต้ใหญ่โตขนาดไหนอยากไม่ตายเพราะอะไรเพราะยอมรับความจริงไม่ได้ว่าร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายถ้ายอมรับได้นะก็รู้ว่ายังไงก็ต้องตายแต่ไหนๆจะตายแล้วนะก็ใช้ชีวิตที่ยังมีอยู่นะทำประโยชน์ให้สังคมให้ส่วนรวมให้บ้านเมืองอะไรเนี่ยคนสองคนนะคนหนึ่งมีธรรมะคนหนึ่งไม่เข้าใจธรรมะเพราะฉะนั้นก็จะเดินคนละแนวก็ดิ้นรนแทบตายสุดท้ายก็ตายพอตายแล้วก็ยังหวงแหนอย่างนี้ไหมมีสมบัติเอาไปฝังไว้มีค่าทาสบริวารเอาไปฝังดินไว้อะไรเงี้ยจะขนเอาไปใช้ชาติหน้าอะไรเงี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดนะเข้าใจผิดมันไม่มีอะไรที่เรายึดเอาไว้ได้สักอย่างหนึ่งนะเราจะไปยึดอะไรมากมายในขณะที่ร่างกายของเรายังยึดไม่ได้เลยนะเราสั่งร่างกายเราไม่ได้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายสั่งไม่ได้จิตใจเราก็สั่งจงมีแต่ความสุขสั่งไม่ได้อย่าทุกข์นะสั่งไม่ได้แต่พอเราเห็นความจริงนะร่างกายเนี้ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้จิตใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้จิตใจจะหมดความปรุงแต่งหมดความดิ้นรนการที่เห็นความจริงของกายของใจได้เรียกว่ารู้ทุกข์การรู้ทุกข์ก็นะรู้อริยสัจสี่นั่นเองพอรู้ทุกข์เราก็จะหมดความอยากหมดความดิ้นรนปรุงแต่งนะพอหมดความดิ้นรนปรุงแต่งหมดความอยากใจเราก็เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงคือนิพพานนิพพานคือสภาวะที่สิ้นความอยากนะสิ้นความดิ้นรนปรุงแต่งนะเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้จริงความจริงของกายของใจมากๆนะวันหนึ่งเข้าใจความจริงของกายของใจท่องแท้แล้วเนี่ยจิตใจยอมรับความจริงได้จิตใจจะหมดความดิ้นรนปรุงแต่งนะหมดความอยากหมดความยึดถือหมดความดิ้นรนปรุงแต่งเพราะเราหมดความโง่ความไม่รู้ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อสิ่งอื่นหรอกนะจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์นะ
เราจะพ้นทุกข์ได้นะเราต้องเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้ให้เห็นความจริงทุกข์อยู่ที่กายเรียนรู้กายทุกข์อยู่ที่จิตให้เรียนรู้ที่จิตเรียนรู้ไปจนเห็นความจริงของกายเรียนรู้จนเห็นความจริงของจิตพอเห็นความจริงแล้วจิตจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วจิตหลุดพ้นจิตหลุดพ้นก็คือมันไม่ยึดถือกายมันไม่ยึดถือจิตใจเมื่อมันไม่ยึดถือมันก็ไม่ทุกข์นะอย่างเนี้ยหลวงพ่อถือยาดมเนี้ยอีกทีหนึ่งถือแก้วน้ำนะอันไหนหนักกว่ากันล่ะสองอันอันไหนมันจะหนักกว่ากันถ้าหลวงพ่อวางแก้วลงไปนะถือยาดมนะยาดมหนักนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันหนักขึ้นมานะหนักอกหนักใจเราเพราะเรายึดถือถ้าเมื่อไหร่เห็นความจริงแล้วไม่ยึดถือปล่อยวางได้ใจจะเข้าถึงความสุขความสงบที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นเราภาวนานะเรียนรู้กายเรียนรู้ใจอย่างที่มันเป็นไม่ใช่บังคับกายไม่ใช่บังคับใจแล้วก็ไม่ใช่ลืมกายไม่ใช่ลืมใจอย่างนั่งสมาธิเนี่ยไม่ใช่บอกว่าจงนั่งนานๆห้ามเมื่อยนะอันนี้ไม่ใช่เรียนรู้กรรมฐานนะไม่ใช่การทำวิปัสสนาการเจริญปัญญาแล้วนั่งนานๆยังไงก็เมื่อยนะมันเป็นธรรมชาติธรรมดาก็ยอมรับความเป็นธรรมดาได้นะมันจะเมื่อยก็ยอมรับได้มันจะแก่จะเจ็บจะตายก็ยอมรับได้ยอมรับได้ใจมันก็ไม่ดิ้นนะตรงที่จิตเราเห็นความจริงรู้ทุกข์แจ่มแจ้งจนหมดความอยากนะเรียกว่าเรารู้อริยสัจสี่รู้ทุกข์จนกระทั่งละสมุทัยคือละความอยากได้เมื่อละความอยากได้นะเราก็เข้าถึงนิโรธคือนิพพานนิพพานคือสภาวะที่สิ้นความอยากสิ้นความดิ้นรนปรุงแต่งเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายหรืออารมณ์ใดๆจะมากระทบจิตใจเรานะจิตใจเราก็ยังมีความสุขมีความสงบอยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์นะนี่คือสิ่งที่เราจะได้มานะจากการปฏิบัติธรรมพวกเราทุกคนวันหนึ่งเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพวกเราทุกคนเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักยังไงก็ต้องพลัดพรากนะแล้วเราก็ต้องเจอคนที่เราไม่ชอบยังไงก็ต้องเจอบ้างแหละใช่ไหมนี่ทำยังไงนะถ้าเราฝึกใจของเราดีนะเราจะไม่หวั่นไหวนะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะไม่เดือดร้อนใจจะเข้าถึงความสุขความสงบที่แท้จริงตรงที่เรารู้ทุกข์จนกระทั่งละสมุทัยนะเข้าถึงนิโรธคือนิพพานได้นั่นคือการเจริญมรรคนะการปฏิบัติธรรมนะการเจริญมรรคก็คือมีศีลมีสมาธิมีปัญญานั่นแหละย่อๆลงมาเพราะฉะนั้นเบื้องต้นถ้าเราอยากปฏิบัติธรรมนะเราก็ฝึกรักษาศีลก่อนเอา5 ข้อก็พอแล้วไม่ต้องรักษามากหรอกถือมากก็เรื่องมากถือแค่5 ข้อก็พอแล้วนะแล้วทุกวันเราต้องทำในรูปแบบถึงเวลาเราก็ไหว้พระสวดมนต์แต่ไหว้พระสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อให้พระมาช่วยเรานะตัวเองต้องช่วยตัวเองพระไม่ช่วยใครหรอกเพราะไม่มีใครช่วยใครได้ทุกคนอยู่ใต้กฎแห่งกรรมใครทำคนนั้นก็ต้องรับใครทำคนนั้นก็ได้เพราะเราไหว้พระสวดมนต์ก็คล้ายๆเราคิดถึงครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าคนพบธรรมะแล้วมาสอนเราให้เราเดินตามนะเราไหว้พระสวดมนต์คิดถึงพระพุทธเจ้าเมื่อก่อนท่านก็มีกิเลสเหมือนเราแหละแต่ท่านได้ฝึกตัวเองได้ดีนะท่านก็เลยพ้นจากกิเลสไปแล้วเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงละเราจะเดินตามท่านตั้งใจไว้อย่างนี้ไม่ใช่ไปขอนะขอพรท่านให้ท่านช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้พระพุทธเจ้าช่วยใครไม่ได้นะท่านบอกเองนะว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นแค่คนบอกทางอย่างคนมาถามทางเราก็บอกในเส้นทางนี้นะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วจะถึงที่หมายอะไรเงี้ยแล้วคนนั้นพอมาฟังเรานะเขาจะถึงที่หมายไหมเขาจะไม่ถึงที่หมายถ้าเขาไม่เดินไปตามทางนะเพราะฉะนั้นเราจะถึงที่หมายได้เราก็ต้องเดินด้วยตัวเราเองพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์หรือหลวงพ่อบอกพวกเราได้แค่ทาง
นะบอกไปทางนี้นะทางนี้นะตรงไปตรงนี้ถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายถึงตรงนี้เลี้ยวขวาอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เดินเราจะไม่มีทางถึงที่หมายได้นี่คือความยุติธรรมนะเราต้องทำเราต้องสู้ด้วยตัวเองต้องเดินไปด้วยตัวเองให้ได้แต่ไม่ใช่เดินสเปะสปะเราเดินโดยมีทิศทางที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเดินคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากมายมหาศาลยากที่เราจะเรียนรู้ให้หมดแต่ว่ามันมีเคล็ดลับนิดหนึ่งนะถ้าเราเรียนจุดนี้ได้นะเราจะเข้าใจธรรมะทั้งหมดธรรมะมันก็มีอกุศลธรรมมีกุศลธรรมนะมีธรรมะฝ่ายชั่วธรรมะฝ่ายดีนะมีธรรมะที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลที่เป็นกลางๆแล้วก็มีธรรมะที่อยู่เหนือโลกโลกุตรธรรมนั่นธรรมะก็มีแต่สิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เกิดที่ไหนกุศลเกิดที่จิตอกุศลก็เกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิตนะเวลาจะสัมผัสพระนิพพานก็สัมผัสด้วยจิตไม่ใช่สัมผัสด้วยกายงั้นถ้าเราอยากปฏิบัติแบบลัดสั้นที่สุดนะมีสติสังเกตจิตใจตัวเองไว้สังเกตใจเราเองตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ปุ๊บใจเราเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรมีสติรู้ทันอย่างที่เล่าแต่เกี้เห็นผู้หญิงสวยใจมันชอบไม่ใช่มองแต่ผู้หญิงนะแต่ให้รู้ว่าใจกำลังชอบเนี่ยย้อนกลับเข้ามาเรียนรู้ตัวเองได้ยินเสียงใจมันไม่ชอบนะเห็นว่าใจกำลังไม่ชอบนะหรือได้กลิ่นอย่างนี้ใจมันพอใจเพลิดเพลินยินดีนะรู้ว่าใจเพลิดเพลินยินดีพอใจนะย้อนกลับมาที่ใจตัวเองคิดเรื่องนี้นะใจโกรธขึ้นมารู้ทันว่าใจโกรธอ่านใจตัวเองไปในทุกๆสถานการณ์นะเมื่อตาหูจมูกเล่นกายกระทบอารมณ์แล้วใจเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นให้รู้ทันนะหรือใจเรานั่งคิดไปเกิดความเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของตัวเองรู้ทันอย่างเราคิดถึงคนนี้เราโกรธเนี่ยเราเห็นความโกรธมันเกิดการที่เราคอยอ่านใจตัวเองบ่อยๆมันเป็นวิธีที่จะเรียนรู้ธรรมะแบบลัดสั้นที่สุดเพราะธรรมะเกิดที่จิตกุศลเกิดที่จิตอกุศลเกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิตงั้นมีสติเรียนรู้จิตตัวเองบ่อยๆนะเรียนรู้จิตตัวเองเนืองๆไปไม่ใช่ไปบังคับจิตให้นิ่งมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีใจก็คิดนะแต่พอกระทบอารมณ์แล้วความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับจิตใจให้มีสติรู้ทันหลวงปู่ดุลนะหลวงพ่อไปหาท่านครั้งแรกวันที่6เดือนกุมภาพันธ์2525ไปหาท่านครั้งแรกไปบอกท่านบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติหลวงปู่ก็นั่งเงียบๆนะท่านก็ทำสมาธิดูว่าหลวงพ่อควรจะเรียนกรรมฐานอะไรท่านนั่งสมาธิอยู่สัก40 นาทีอะไรเงี้ยก็ลืมตาถอยออกจากสมาธิแล้วท่านก็สอนหลวงพ่อสอนง่ายๆการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองท่านบอกการปฏิบัติไม่ยากนะการปฏิบัติที่ท่านสอนหลวงพ่อคือการอ่านจิตตนเองเพราะฉะนั้นการอ่านจิตตนเองไม่ใช่เรื่องยากคนทั่วไปมันละเลยที่จะอ่านนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าละเลยที่จะอ่านจิตตนเองนะจิตเรามีความเปลี่ยนแปลงเสมอเมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสหรือใจกระทบความคิดจิตจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเราตามอ่านมันไปนะจิตเราเหมือนโรงละครโรงหนึ่งนะมีตัวละครออกมาแสดงหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวดีเดี๋ยวตัวร้ายเดี๋ยวตัวสุขเดี๋ยวตัวทุกข์เราไม่ดูละครข้างนอกเรามาดูละครในใจของเรานี่เองจิตเราเล่นละครทั้งวันเลยเดี๋ยวก็เป็นพระเอกเดี๋ยวก็เป็นนางเอกเดี๋ยวก็เป็นผู้ร้ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นตัวอิจฉาเนี่ยเดี๋ยวเป็นตัวอาฆาตพยาบาทใช่ไหมเดี๋ยวเป็นตัวใจดีอะไรเงี้ยมันแสดงอยู่ทั้งวันนะอ่านจิตตนเองไปนะเหมือนเราดูละครเหมือนเราอ่านนิยายสักเรื่องหนึ่งหรือเหมือนเรานั่งดูละครนะ
เราเป็นแค่คนดูเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของละครเห็นความเปลี่ยนแปลงในเนื้อเรื่องของหนังสือก็เหมือนกับที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจของตัวเองแทนที่จะอ่านของข้างนอกจะดูของข้างนอกย้อนกลับเข้ามาที่จิตตนเองไว้นี่คือการปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุดนะครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอย่างนี้หลายองค์นะครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สอนกรรมฐานหลวงพ่อนะบางองค์เป็นอาจารย์ของอาจารย์นะอย่างหลวงปู่มั่นอะไรเนี่ยเป็นอาจารย์ของอาจารย์ท่านก็บอกเลยการปฏิบัติการที่เราอ่านจิตใจตัวเองได้โดยจิตใจตัวเองได้เป็นทางปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุดละเพราะอะไรเราอยากเห็นธรรมะใช่ไหมธรรมะไม่ได้แสดงอยู่ที่ต้นไม้หรือท้องนาไม่ได้แสดงอยู่ตามตึกตามถนนนะธรรมะมันแสดงอยู่ที่จิตของเรานะฮะเดี๋ยวก็แสดงกุศลเดี๋ยวก็แสดงอกุศลเดี๋ยวก็แสดงสุขเดี๋ยวก็แสดงทุกข์เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือให้พวกเราตามอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปนะแล้ววันหนึ่งเราจะรู้เลยว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของเราเนี่ยเป็นของชั่วคราวเป็นของไม่ยั่งยืนแล้วก็เป็นของที่ควบคุมบังคับอะไรไม่ได้ถ้าเราเห็นตรงนี้ใจเราจะคลายความยึดถืออย่างรวดเร็วเลยถ้าเราเห็นที่จิตได้นะเราปล่อยที่จิตได้นะร่างกายนี้จะถูกปล่อยอัตโนมัติตอนที่หลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่ดูลนะท่านให้หลวงพ่อดูจิตนะไม่ได้ให้ดูกายพอหลวงพ่อเห็นความจริงนะจิตมันไม่ใช่เรามองเอาไปที่กายกายมันก็ไม่ใช่เรานะกายมันเรารู้สึกว่าร่างกายเป็นตัวเราเพราะเราเห็นว่าตัวเรามีอยู่จริงๆแต่ถ้าเราเห็นว่ากระทั่งจิตยังไม่ใช่เรานะกายไม่ใช่เราเป็นวัตถุเป็นสมบัติของโลกเนี่ยโลกข้างนอกก็ไม่ใช่เราไม่มีเราตรงไหนเลยเนี่ยหัดดูที่จิตใจตัวเองนะถ้าดูจิตแล้วเราล้างเห็นความเห็นผิดได้ว่ามีตัวเราโลกทั้งโลกก็ไม่มีเราแล้วถ้าเราหมดความยึดถือที่จิตได้ตัวเดียวนะเราก็จะไม่ยึดถือโลกทั้งโลกด้วยเพราะจิตเป็นแกนกลางของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหัวหน้าของสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงถ้าจิตมันชั่วนั่นก็คือเป็นหัวหน้าโจรเราอยากปราบโจรก๊กนี้ให้ราบคาบนะต้องฆ่าหัวหน้ามันให้ตายหัวหน้าโจรไม่ได้ซ่อนอยู่ที่อื่นซ่อนอยู่ที่ใจเรานี้ซ่อนอยู่ในจิตเราเนี้ยเมื่อเราเฝ้ารู้เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ไปบังคับจิตให้นิ่งนะปล่อยให้จิตมันทำงานไปแล้วเรามีสติตามเห็นความเปลี่ยนแปลงไปแล้วถึงจุดหนึ่งเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เราแล้วจิตเป็นอะไรมันไม่ใช่เราจิตเป็นตัวทุกข์ถ้าเมื่อไรเห็นจิตเป็นตัวทุกข์นั่นนะที่สุดของทุกข์แล้วเราจะพ้นทุกข์แล้วเรียกว่าเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วรู้อริยสัจแจ่มแจ้งงั้นเราค่อยๆฝึกนะเดินในเส้นทางที่ไม่ได้ยากลำบากแต่มันฝืนความรู้สึกนั่นเองความรู้สึกของคนทั้งโลกนะมันสนใจออกข้างนอกเราฝืนความรู้สึกคือเราย้อนมาดูความรู้สึกของตัวเองมาอ่านจิตใจตัวเองนะกลับข้างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นมันธรรมะมันไม่ใช่เรื่องยากนะเหมือนมือคว่ำอย่างเงี้ยแค่หงายมือมันง่ายแค่นี้เองนะเราก็คิดว่าทำยังไงมือนี้มันจะหงายได้อะไรเงี้ยคิดมากก็แค่นี้เองมันจะมีอะไรหัดดูความเปลี่ยนแปลงของจิตไปนะแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจธรรมะในเวลาอันสั้นนะวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังมีเทศที่วัดอีกนะเขาคงให้ฟังหรอกนะขออวยพรทุกคนนะให้ทุกคนขยันภาวนาขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะถ้าเราเป็นคนดีเราขยันอ่านจิตอ่านใจตัวเองสิ่งที่พวกเราจะได้นะคือความพ้นทุกข์นะแล้วจิตใจเรามีความสุขนะถ้าอยู่ๆหลวงพ่อบอกว่าทุกคนจงมีความสุขมันเป็นการพูดเพ้อเจ้ออยู่ๆหลวงพ่อไปบอกทุกคนให้มีความสุขไม่ได้ที่หลวงพ่อให้พวกเราได้คือวิธีที่จะฝึกตัวเองให้มีความสุขนะอ่านใจตัวเองไปงั้นขออวยพรให้ทุกคนขยันอ่านใจตัวเองนะแล้วเราจะได้เข้าใจธรรมะด้วยตัวของเราเองธรรมะนั้นเข้าใจแทนกันไม่ได้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราช่วยตัวเองวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ